เลาะยามเบ็ดแล้วก็เก็บห้อยทุกคนเลยนี่เลยนี่เอาอันนี้คือใบมะกอกนะทุกคนเอาจะย้องเอาน้ำมันเอาสลาวเพิ่นน้ำมันเพิ่นว่าน้ำมันใบมะกอกคือมันเฮากับซีนก่อนนะเบิ่งแก้วทุกคนเอ้ยเบิ่งนี่เอาปลาคือเก่าแซ่บคือเก่านะทุกคนเบิ่งหมักครบสุดนี่บายสิคำเขานำเลยนะสบายดีทุกคนแล้วก็สบายดี FC ที่กำลังติดตามบ้านทงศรีนะหลังจากที่บ้านทงศรีมาแต่เสยามมันต้นนะเฮากับผ้ากันเฮาป้าหากินคือเก่าทุกคนเลยกาเวลาตอนที่เฮาไปนี่ก็คือ6 โมงยั่งตัวเลยนะ5 โมงปลายโซนนี้5 โมงปลายก็ยังไม่ทันได้ค่ำตัวเลยนะเฮาไปนำกันมื้อนี้ก็3 คนคือเก่าทุกคนเลยนะหากินตามสายเซบางเฮียงคือเก่าทุกคนเลยนะก็ยังไม่ได้เฮาไปนอนป้าเป็นที่เป็นทางทุกคนเลยนะกันเนื่องยังข้าเวนะทุกคนเลยอีเดินหน้าเนี่ยก็โอ้ได้ไปประจำการอยู่ระวิ่งระเบิดเลยทุกคนเลยนะเอาในใดก็แล้วแต่ทุกคนไปเบิ่งนำกันว่าหาปลาในคืนนี้มันสิได้สำเร็จเอาไปหากินมื้อนี้กับสายแดนบ้านซุปลูคือเก่าทุกคนเลยไปหากินมื้อนี้กับหาแถวน้องนี่หาแถวซี่นี่นะเนื่องจากว่าน้ำคอนน้ำลงมันแดดทุกคนเลยอุปกรณ์เขาถือไปมื้อนี้ก็มีม่องมีเบ็ดมีหน้ามีมะกระทุนนะมะกระทุนนี่เอาเกมไว้เพื่อยิงนกเราจะเลาะหากินหาซื้อเบ็ดเท่านี้แหละซื้อมองทุกคนนะหนึ่งน้ำมันก็จะเริ่มลงแล้วส่วนลายน้ำนองตัวนี้นี่ประมาณเดือน3แห้งทุกคนเลยยังchụp bầu dài phải mẹ bao tiền lui เอาทีมงานเอายามเบ็ดนะทุกคนนะยามหรือก็ซื้อพร้อมเอาหลังจากคำเขาก็เอามองลงมานี่นะหลังจากที่แล้วเอาลงเบ็ดแล้วก็ลงมองไปทุกคนเลยนะทีมงานเขาลงมองนะทุกคนเลยนะอันนี้ก็7 โมงนะทุกคนเลย7 โมงนะเราจะหาเลาะยามเบ็ดแล้วก็เก็บห้อยทุกคนเลยนี่เลยนี่หอยเชอรี่ทุกคนเลยมีหน่วยน้อยหลายหน่วยใหญ่เห็นนะเราจะไปนั่งพักผ่อนอยู่เถียงให้เขาก็นะทุกคนเลยนะประมาณอีก1 โมงเขาก็จะยามกันเลาะมือเลยโบเถียงให้นี่ก็จะแม่นมันงามเหมาะกับการนอนเว้นมีแต่ใบคอเท่านั้นป้าต้องคักอะไรเอาเก็บใบนางเลิศใบทาทุกคนเลยนะจะมีหู้ชิได้ป่าหรือบ่นะแต่ว่าไม่ได้ป่าเฮาก็กินหอยไปทุกคนเลยนะเก็บผักนางเลิศก่อนผักนางเลิศนี่เหมาะกับกินตำมะหุ่งซอยจำป่าหิ้งตามผู้มักทุกคนเลยนะบ่อึดนะตามธรรมชาติสดๆเลยนี่ทีมงานเราจะดังไผ่จีมัสลีนะทุกคนนะประมาณอีก1 ชั่วโมงปลายเขาก็ชิยามรอเมื่อเลยทุกคนนะดังไผ่จีมัสลีก่อนมะเขือโพงมีแต่โพงงามๆทุกเลยนะเอาเก็บไว้กันยังมีหู้ป่ามันชิได้หรือบ่เก็บพักเก็บหญ้าไว้ก่อนเลย
มีแต่ในงามๆเอาทุกคนประมาณอยู่ชั่วโมงปลายเฮาสิไปยามแล้วก็เลาะมือเอ็ดกินอยู่เฮ้อนะคันใดกันนะ เจอเลยเดี๋ยว เด็กซื้อแล้วตัวปลาดุกนะทุกคน ภูเขา ปลาคอเลยได้นะนี่ปลาดุกเอาทุกคนเมนูตัวแรงมื้อนี้กะซอยจำปลานิ่นแล้วกับซอยจำหอยนะผักนางเลิศนะทุกคนนะซอยจำมันทุกคนเลยมีมะเขือโพงเนี่ยมะแกงปลานิ่นธรรมชาติต่างตัวเลยนะมะแก้วแกตามอยู่บนน้องเขาเต็มครกเลยนะมาเพชรนะทุกคนนะเพราะว่าเขาซอยจ้ำนี่มันจะเปิดมาเพชรหลายนะบางคนก็มักเพชรบางคนก็มักธรรมดาอันนี้คือเขาลาบได้ทุกคนนะ ya lungi tidak sekali เอาอันนี้คือใบมะกอกนะทุกคนเขาจะย้องเอาน้ำมันเอาสลาวเพิ่นน้ำมันเกินว่าน้ำมันใบมะกอกคือมันเท่ากับซีนก่อนนะทุกคนแล้วเราจะบีบออกโอเคเดี๋ยวเบิ่งแก้วให้คนเลยตัวดำๆนี่มันเพลอได้น้ำพักนะขี้สูบหรือว่าน้ำพักเบิ่งแก้วทุกคนเอ้ยเบิ่งนี่เอาเมนูเฮากะสำเร็จทุกคนซอยจำปาแล้วก็ซอยหอยปนกันเลยนะมีมะแข้งมีผักนางเลิศครบสุดนะนี่แก้วเฮากับเบิ่งข้างๆนี่มาทุกคนมาเอาปลาคือเก่าแซ่บคือเก่านะทุกคนเบิ่งหมักครบสุดนี่บายสิคำเขาบางใหญ่โลดนี่นะโอ้ยเครื่องตูโฮงเนี่ยหอสิพันนางเลิศนี่คือ เขาดองนี่ไปแจวไปทางหาเขาเอาไปทุบบุญ ปัดกลอ เอาเหรอ นี่ต่อมันก็ทางห่างนั่นก็บอกว่า คุย9 โมงเอากินข้าว เอามั้ง ขออนุญาตเด้อทุกคนผู้ที่มีมักกินดิบ
มาขออีกคำทุกคนเลยขออีกคักๆมาจะจวดจากบ้านอีกสดเลยบ้านนี้ขออนุญาตเด้อทุกคนเด้อที่ผู้ที่กินบกินดิบนะบอกว่ากันเด้อทุกคนเด้อนะนำเลยนะ